ในค่ำคืนของวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี ค. ศ. 1971 ในค่ำคืนก่อนวันขอบคุณพระเจ้าที่สนามบินพอร์ตแลนด์ รัฐโอเลกอน มีผู้ชายคนหนึ่งสวมสูทสีเข้ม เนคไทดำ เดินเข้ามายังหน้าจุดขายตั๋วบิน เขานั้นได้ซื้อตั๋วเที่ยวเดียวนั่งไปยังซีแอตเทิลและใช้ชื่อว่าแดนคูเปอร์ไม่มีใครรู้เลยว่าผู้ชายธรรมดาคนนี้กำลังจะสร้างหนึ่งในปริศนาที่ทำให้คนทั้งโลกเกิดคำถามกันมาอย่างยาวนานชายคนนี้มีชื่อที่รู้จักกันในนาม D.B. Cooper บนเครื่องบิน Boeing 727 เที่ยวบิน Northwest Orient 305 มีผู้โดยสารรวมกว่า 36 คน ชายวัยกลางคนนั้นนั่งแถว 18C สวมแว่นกันแดดทรงนักบิน เมื่อเครื่องบินพุ่งทะยานขึ้นฟ้าเพียงไม่กี่นาทีคูเปอร์ได้ยื่นกระดาษโน้ตให้กับพนักงานต้อนรับสาวที่มีชื่อว่า Florence Schaffner เธอนั้นก็คิดว่าตัวของคูเปอร์ได้ส่งกระดาษที่เขียนเบอร์ของเขาเพื่อที่จะจีบพนักงานสาวคนนี้ เธอนั้นจึงเก็บกระดาษใบนี้ใส่ในกระเป๋าของเธอแต่คูเปอร์ก็ก้มหน้ากระซิบกับพนักงานสาวคนนั้นว่าคุณควรอ่านกระดาษนั้นเดี๋ยวนี้นะผมมีระเบิด I have a bomb. แล้วหลังจากนั้นคูเปอร์ได้หยิบกระเป๋าสีดำของเขาขึ้นมาเพื่อเปิดให้พนักงานสาวดูปรากฏว่าในกระเป๋าของคูเปอร์นั้นมีสิ่งของบางอย่างที่เป็นแท่งสีแดงมีเลขกำลังนับถอยหลังอยู่คล้ายกับวัตถุระเบิดตัวของคูเปอร์ได้ยื่นเงื่อนไขอย่างชัดเจนให้กับพนักงานสาวคนนั้นเขาต้องการเงินสด $200,000 และเป็นแบงค์20ทั้งหมดและร่มชูชีพ4ชุดโดยเป็นร่มหลัก1ร่มและร่มสำรองอีก3ร่มกัปตันได้สื่อสารกับหอบังคับการบินซีแอตเทิลเพื่อให้ทางหอบังคับการบินประสานกับทาง FBI ให้จัดเตรียมของที่คูเปอร์นั้นได้ยื่นข้อเสนอไว้ให้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนบนเครื่องบินลำนี้ Who the hell are you? I'm Bill Gruen, General Indemnity Insurance, and we're on the hook for that $200,000. กัปตันบังคับเครื่องบินให้บินวนเหนือน่านฟ้าของซีแอตเทิลกว่า2ชั่วโมงเพื่อรอทาง FBI เตรียมเงินและอุปกรณ์ให้พร้อมบนเครื่องบินคูเปอร์นั่งมองชมวิวนอกหน้าต่างดื่มบอร์บอนผสมโซดาสูบบุหรี่ไม่ต่างจากผู้โดยสารปกติเมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมพร้อมแล้วเขานั้นได้ปล่อยผู้โดยสารทั้งหมดกว่า36คนลงจากเครื่องบินลำนี้โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยแต่มีลูกเรือ4คนที่คูเปอร์นั้นสั่งให้ยังอยู่ต่อบนเครื่องบินคูเปอร์บังคับให้นักบินมุ่งหน้าลงใต้ไปยังเม็กซิโกซิตี้เขายังสั่งให้เครื่องบินบินต่ำลงเพียงแค่ 10,000 ฟุตจากพื้นดินด้วยความเร็ว170 น็อตข้างในเครื่องบินมืดสนิทและปีกของเครื่องบินนั้นต้องกางออกเพื่อให้เครื่องบินบินช้าลงคูเปอร์รู้รายละเอียดและเทคนิคการบินดั่งมืออาชีพทำให้ทุกคนสันนิษฐานกันว่าเขานั้นเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการบินอย่างเชี่ยวชาญในเวลาประมาณ2 ทุ่มไฟสัญญาณท้ายเครื่องบินกระพริบร้องเตือนกัปตันนั้นรู้เลยว่าบันไดหลังถูกเปิดออกแรงลมและแรงดันสั่นสะเทือนทั่วทั้งลำตัวเครื่องโครงเคลงนั่นคือช่วงเวลาที่แดนคูเปอร์หรือที่โลกจดจำกันในชื่อ D.B. Cooper ได้กระโดดลงจากบันไดท้ายเครื่องบินพร้อมกระเป๋าเงิน$200,000และร่มชูชีพแล้วหายสาบสูญไปจากท้องฟ้าบนผืนป่าในรัฐวอชิงตันในปี ค. ศ. 1971ในทันทีที่เครื่องบินลงจอดในเมืองเลโนเนวาดาทาง FBI เปิดปฏิบัติการ Northwest Hijacking การค้นหาครอบคลุมป่าหนาทึบแม่น้ำโคลัมเบีย
และพื้นที่มากกว่า 18,000 ตารางกิโลเมตร แต่กลับไม่พบร่มชูชีพ ไม่พบร่าง และไม่พบเงิน หรืออะไรที่จะสืบตัวไปถึง DB Cooper ได้เลย Careful, DB. Baby, it's me. I'm back. Without sending FBI เกือบ 10 ปีต่อมา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อไบรอัน อิมแกรมเจอธนบัตร$20รวมๆกว่า $5,800 ฝังอยู่ริมหาดของแม่น้ำโคลัมเบีย หมายเลขบนธนบัตรนั้น มีหมายเลขที่ตรงกับชุดเงินที่จ่ายให้คูเปอร์พอดี แต่เงินส่วนที่เหลือกว่า $190,000 ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย to us, and which happens to be right at the spot that I found the money, 1980. หลายทศวรรษต่อมา FBI สอบผู้ต้องสงสัยกว่า 1,000 คน มีผู้ต้องสงสัยชื่อดังอย่างเช่น ริชาร์ด ฟอยด์ แมคคอยย์ที่มีคดีจี้เครื่องบินคล้ายกันในปี 1972 หรือ โรเบิร์ต แบล็กสตอลล์อดีตทหารที่มีทักษะกระโดดล่ม แต่ไม่มีใครถูกยืนยันด้วยหลักฐานอย่างชัดเจนว่าเป็น DB Cooper บางทฤษฎีว่าเขานั้นได้เสียชีวิตจากการกระโดดล่มและตกลงกลางป่าของรัฐวอชิงตัน บางคนเชื่อว่าคูเปอร์เป็นอดีตทหารล่มชูชีพที่หนีรอดและใช้ชีวิตอยู่เงียบๆ ในปีคศ 1980 ถึงปีคศ 2000 ยังมีคนออกมาอ้างตัวเป็น DB Cooper แต่ทั้งหมดนั้นก็ได้ถูกปัดตกไปเนื่องจากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ปีคศ 2016 FBI ประกาศปิดคดีนี้อย่างเป็นทางการ เนื่องจากคดีนี้ขาดหลักฐานที่จะสืบไปหาตัวของ DB Cooper ได้ หลังจากผ่านไปกว่า 40 ปี ทาง FBI มองว่า Cooper ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมในปัจจุบันแล้ว จึงปิดคดีนี้ลง แล้วยังทิ้งคำถามอีกมากมาย ไม่มีใครรู้ว่า DB Cooper ตกลงเสียชีวิตในป่าของรัฐวอชิงตันหรือเปล่า the investigation หรือเขานั้นได้ใช้ชีวิตใหม่ภายใต้ชื่ออื่นแล้ว has done all those years ตั้งแต่ปีคศ 1971 จนถึงปัจจุบัน เขานั้นได้กลายเป็นตำนาน วัฒนธรรมป๊อป หนัง เพลง หรือซีรีส์ต่างก็หยิบไปเล่าเรื่องราวของ DB Cooper กว่า 5 ทศวรรษผ่านไป คำถามนั้นยังคงเหมือนเดิม นั่นคือ ชายบนเครื่องบินคนนี้เป็นใคร และเขาได้หายไปไหนในค่ำคืนนั้น I can't believe you were DB Cooper. Come on. I was young and I lost a bet to Thor. และไว้พบกันใหม่กับช่วงเล่าไปงั้น ขอบคุณครับ